คลิปนี้นกจะมารีวิวยิมโนคิสตาต้านะคะเลี้ยงยังไงให้รอดเลี้ยงยังไงให้เติบโตรวมถึงผู้ที่สนใจที่จะทำขายนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือยิมโนคริสตาต้านะคะที่เราเรียกกันสั้นๆว่ายิมโนคริสก็คือไม้พิการนะคะไม้ที่มีความผิดปกติตั้งแต่อยู่ในเมล็ดนะคะเวลาเติบโตมาก็จะเป็นแบบนี้เป็นคลื่นๆเหมือนกับสมองคนนั่นเองค่ะหรือเป็นรูปสมมาตรอาจจะเป็นรูปพัดรูปกำแพงก็ได้นะคะราคาก็จะค่อนข้างที่จะสูงค่ะเป็นไม้ที่หายากแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากในเมืองไทยของเราที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็นยิมโนคริสทั้งหมดเลยนะคะเป็นไม้เมล็ดวิธีการเลี้ยงดูแลเนี่ยก็ไม่ยากเลี้ยงเหมือนกับยิมโนทั่วไปเลยนะคะก็คือให้แดดที่เหมาะสมนะคะแดดกรองแสงนะคะแดดยาวๆแดดยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะอย่างน้อย 5-8 ชั่วโมงต่อวันส่วนตัวนกนะคะคิดว่ามีความทนทานดูแลไม่ยากค่ะเหมือนกับยิมโนปกติทั่วไปสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเราเห็นเขาโตจนแน่นกระถางแบบนี้นะคะเราต้องขยับไซส์กระถางเปลี่ยนดินนะคะเพื่อที่เขาจะได้ขยายต้นให้โตกว่านี้นะคะและก็เติบโตได้ดีวันนี้นะคะนกงดน้ำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว1 อาทิตย์เราก็สามารถที่จะแกะกระถางออกมาได้เลยนะคะวันนี้นกจะนำดินออกบางส่วนค่ะแต่ไม่ได้เอาออกทั้งหมดนะคะจริงๆแล้วยิมโนคริสก็มีหนามที่ค่อนข้างแหลมนะคะเพื่อนๆจะให้ดีก็ใส่ถุงมือนะคะอันนี้นกจับบ่อยก็รู้วิธีจับแล้วนะคะกระถางที่ใช้ก็ควรจะมีรูระบายน้ำนะคะแล้วก็ใหญ่กว่าไซส์เดิมขึ้นมาสักหน่อยเพื่อที่จะเหลือพื้นที่ให้เขาได้ขยายต้นให้ใหญ่กว่าเดิมค่ะกระถางเดิมเล็กนะคะเราก็ขยับไซส์ขึ้นมาเล็กน้อยรองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟค่ะดินปลูกแคคตัสก็เป็นดินปลูกแคคตัสทั่วไปเลยนะคะส่วนตัวนกนะคะก็ใช้สูตรเดียวกันนะคะก็คือใช้ปลูกแคคตัสทั่วไปได้เลยนะคะสายพันธุ์อื่นๆก็ปลูกได้จากนั้นก็ใส่สตาร์เกิลจีกันเพลี้ยกันแมลงค่ะใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะเพื่อเพิ่มอาหารให้เขาค่ะแล้วก็วางลงไปได้เลยนะคะจะเห็นได้ว่านกไม่ได้ตัดแต่งรากแต่อย่างใดนะคะเพราะว่ารากเขาเนี่ยยังดีอยู่นะคะไม่มีรากที่ผุเพราะฉะนั้นนกก็จะไม่ตัดรากออกนะคะเพื่อนท่านใดจะตัดรากก็ได้นะคะอันนี้ไม่ว่ากันนะคะจากนั้นเราก็ใส่ดินปลูกลงไปค่ะโรยหน้ากระถางเพื่อที่จะพยุงลำต้นนะคะเพราะว่ารากยังไม่ได้เกาะกับดินใหม่ค่ะนกจะไม่ได้เผื่อกระถางให้ใหญ่มากนะคะก็เผื่อเล็กน้อยพอเพื่อให้เขาได้ขยับขึ้นมาเพราะอีกไม่นานเราก็ต้องขยับไซส์นะคะกระถางที่ใหญ่เกินไปก็ต้องใส่ดินเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าเรารดน้ำเยอะเกินไปก็จะทำให้เกิดการเน่าได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรใช้กระถางที่พอดีค่ะเนื่องจากว่าไม่ได้ตัดแต่งรากนะคะอันนี้นกก็จะยังไม่รดน้ำรอสัก1 อาทิตย์ค่อยรดน้ำค่ะตั้งวางไว้ในที่แดดรำไรนะคะค่อยๆเพิ่มน้ำเพิ่มแดดไปทีละสเต็ปนะคะสัก 3-4 เดือนเนี่ยก็สามารถไปตั้งวางไว้กับต้นปกติได้เลยค่ะตั้งวางไว้ในที่แดดนะคะอย่าตั้งวางไว้ในที่ร่มแบบร่มเลยนะคะเพราะว่าแคคตัสเขาจะได้เติบโตได้อย่างรวดเร็วถ้าได้รับแสงแดดนะคะแล้วก็น้ำที่พอดีพอเหมาะนะคะต้นนี้ก็เป็นจิมโนคริสนะคะขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาเราก็ค่อยๆขยับไซส์กระถางขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเมื่อเขาแน่นกระถางก็จะได้ต้นที่โตแบบนี้ค่ะแต่สิ่งสำคัญคือพยายามให้ได้รับแสงแดดยาวๆนะคะ 5-8 ชั่วโมงต่อวันภายใต้การกรองแสงค่ะส่วนใครที่คิดจะทำขายนะคะนกคิดว่ายังสามารถไปได้อีกไกลแล้วราคาก็ดีด้วยนะคะนิยมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ
ส่วนยิมโนเขียวธรรมดาก็สามารถออกลูกคริสได้ แต่เราจะต้องเพาะเมล็ดในจำนวนที่เยอะๆนะคะแล้วเราค่อยถึงมาคัดว่ามีลูกคริสนะคะแต่ถ้าเรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เป็นคริสอยู่แล้วนะคะโอกาสที่เวลาเราเพาะเมล็ดของเขาออกมาเนี่ยก็จะให้ลูกคริสได้มากกว่าค่ะแน่นอนว่าลูกที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะมีทั้งคริสแล้วก็ไม่คริสเพราะฉะนั้นไม่มีใครบอกได้เป็นอัตราส่วนว่า100เมล็ดเนี่ยเราจะได้คริสเท่าไหร่นะคะจึงทำให้ราคาของยิมโนคริสตาต้าเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะสำหรับกระถาง2นิ้วเนี่ยราคาเริ่มต้นตั้งแต่400ขึ้นไปค่ะณตอนนี้คือตอนที่นกสำรวจราคามาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครทำได้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจนะคะถ้าเราขายคริสตาต้าต้นเดียวเนี่ยสามารถทำรายได้มากกว่าการขายไม้ตลาดเนี่ยได้เป็นเกือบถาดหนึ่งเลยนะคะไม้ตลาดเนี่ยถาดหนึ่งจะมี54ต้นเราขายคริสต้นเดียวเนี่ยได้ราคาเท่ากันเลยค่ะถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะที่น่าสนใจที่วันนี้นกนำมาฝากเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะนกขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube วิชุรดาการ์เด้นเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะหรือจะเข้าไปทักทายพูดคุยกับนกได้ที่ Facebook วิชุรดาการ์เด้นได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ